การเป็นสถาปนิกมันดีมากมันเป็นอาชีพที่เราคิดถึงอดีตแต่เอาอนาคตมาให้เกิดวันนี้น้องเราทำอะไรน้องเรามองอดีตมันอดีตพฤติกรรมของยูเซอร์ไซต์เป็นยังไงแต่น้องกำลังเอาอนาคตกับอดีตมาผสมในปัจจุบันมันเจ๋งมากมันเป็นอาชีพที่น้องคิดพร้อมมัน2 อย่างนี้แหละที่ว่ามันมีเสน่ห์จริงไม่ได้อยากเป็นสถาปนิกหรอกอยากเป็นนักฟุตบอลพี่เล่นฟุตบอลเยาวชนจนแบบทีมหนึ่งจนแบบไประดับโลกเลยก็ไปสวีเดนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเห็นเมืองนอกแบบโหทำไมไม่เหมือนบ้านเราเลยวะเมืองมันสวยมากเลยแล้วสุดท้ายก็ไม่เรียนสถาปัตย์ก็ไปเรียนคณะอื่นก่อนนะฮะตอนนั้นเราก็แบบเข้าปี 1เลยวัยรุ่นเรียนบ้างเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออิสระเนี่ยออกจากบ้านแล้วก็มาช่วยเพื่อนทำโมเดลเลยก็เลยชอบก็มาเรียนสถาปัตย์ที่รังสิตนี่แหละปีแรกจะโดนทาย1.8ละไม่เข้าใจอะไรออกแบบอะไรวิชวลอาร์ตอะไรแบบคอมโพสิชันไม่เข้าใจเลยไหนไม่รู้เรื่องแล้วไปอยู่กับพี่ปี 5เลยก็ทำทีสิทธิ์อยู่แล้วก็ไปเป็นเบสเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนให้จูนแกทำอย่างนี้ได้คุณทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมีพรสวรรค์แต่ผมไม่ได้มีนะผมใช้วิธีการแบบเอาดรออิ่งรุ่นพี่ปี 5มาที่บ้านที่ห้องอย่างเงี้ยเอาโมเดลมานั่งดูก็เขียนตามดาร์ฟเขียนมันทุกวันทำไมมันทัชมันต้องขนาดนี้ผมก็ถือไปถามเขาทุกวันจนเขารำคาญถามให้หมดเลยพี่ทำไมต้องเอียงชูนาดีคอนทำไมมันต้องเอียงบางคนก็ตอบว่า positivity นี้บางคนบอกว่าเพราะความงานเนี่ยผมว่าเริ่มเข้าใจแล้วว่าจริงๆ architecture มันปีเหมือนกันเราเรียนตัวเราเองกับสิ่งนี้มันไม่ใช่การเรียนเพื่อสอบข้อสอบเราจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ยังไงทางออกมันเป็นล้านเป็นล้านแบบตอนเปิดออฟฟิศนะฮะจริงๆตอนผมจบมันไม่ดีเลยฟองสบู่เพิ่งแบบแตก3 ปีงานออกแบบมันไม่มีหรอกงานหายากมากเลยฮะแล้วเราก็แบบไม่ได้เก่งมากเกรดไม่ได้เลิศหรูมาอะไรก็งั้นแล้วก็อยู่มีพี่คนหนึ่งเขาทำเพิ่งเปิดบริษัทรับเหมาเราก็ไปขอสมัครก็ได้คือเรารู้ว่าไอ้ที่เราเขียนที่สร้างมันทำยังไงผู้รับเหมาเขาคิดยังไงช่างคิดยังไงนั่นคือจุดเริ่มแล้วก็อยู่ในระบบมา10 ปีทำอยู่ในสเกลบริษัทใหญ่บริษัททำรีสอร์ทอยู่ในบริษัทที่ทำอินทีเรียอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นจังหวะเอิญแบบมีงานพิเศษก็คือแบบส่วนตัวงาน2 งานก็เลยออกมาอยู่บ้านแต่เป็นช่วง2 ปีที่แบบ2008 ถึง 2010ที่ดีมากเลยนั่งพรีเซนต์เองซีล็อกเองเบคพิ้นเองคือทุกอย่าง everything ฮะจนเป็นการคอมพีทเปิดออฟฟิศเพราะว่าเริ่มมีงานเยอะคนบอกว่าผมมีความเป็น Japanese essence นะผมไม่รู้นะว่าผมไม่ตั้งใจว่ามันจะต้องเป็นญี่ปุ่นมันอาจจะอยู่ในสายเลือดโตมาแบบพ่อที่เลี้ยงมาอย่างนี้เราไปกลับไปญี่ปุ่นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดตัวมาเรื่อยๆผมก็ปรับตามเด็กเรื่อยๆมันคงไม่มีรูปแบบตายตัวนี่คือทำงานเราคือว่าผมรู้สึกว่ามันคือการแบบ together ทำไปด้วยกันตีปิงปองปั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 งจังหวะการตีปิงปองถ้าคุณตีแรงคนเดียวไม่มีใครเล่นกับคุณหรอกคุณจะให้เด็กอายุน้อยกว่าเรา20 ปีคิดเหมือนเราตอนอายุ45ไม่มีทางเพราะเขาไม่เคยอายุ45แต่เราเคยอายุ26 ปีเราต้องโน้มตัวลงมาคิดแบบคนอายุ26ณวันนี้แต่เรามีประสบการณ์มากกว่าในเรื่องอื่นเช่นเรื่อง construction เรื่องลูกค้าเรื่องการก่อสร้างเรื่องไทม์ไลน์แต่เขาจะมีความสดเรื่องของแบบเทคโนโลยีเรื่องของการเห็นโลกผมว่าอันนี้มันคือเรื่องที่ดีในการทำงานจูสกิโน่ครับผมว่ามันคือการเดินทางมันคือการวิ่งมาราธอนผมรู้สึกวิ่งมาราธอนมั้งเหมือนวิ่งเราวิ่งไกลๆมันมีช่วงที่แบบอยากมีแรงช่วงท้อช่วงแบบเลิกเถอะเสียงในหัวถ้าเราวิ่งไกลๆเราจะรู้เลยไม่ไหวแล้วก็แบบอีกหน่อยก่อนมองว่าอาร์คิเทคมันเป็นอาชีพที่มีเสน่ห์เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่โคตรจะคลุมเครือเลยฮะไม่มีอะไรผิดถูกมองบริบทได้อย่างรอบๆมองทุกอย่างเป็นจริงอาชีพมันทำให้เรามองเรื่องที่คุณอาจจะดูว่ามันไม่มีอะไรเราทำให้มันมีอะไรได้การคาดหวังนะฮะผมคิดแบบคนญี่ปุ่นมั้งเหมือนกับตื่นมามีงานทำสำหรับผมก็ดีแล้วคุณเรียนสถาปัตย์จบมาคุณเป็นสถาปนิกเนี่ยผมว่าคุณก็สุดยอดแล้วอวอร์ดเนี้ยผมรู้สึกว่ามันสนุกมากกว่าที่ส่งไปเราได้ไม่ได้แล้วเพราะอะไรผมรู้สึกว่าการที่คนหนึ่งทำงานออกแบบแล้วบอกว่างานนี้มันเวิร์กไม่เวิร์กผมพูดไม่ได้หรอกต้องให้คนอื่นพูดคือมันคงมีคุณค่าบ้างคงไม่ต้องแบบทุกคน respect เราแต่ผมรู้สึกว่าแบบเมื่อตื่นได้ยังมีคนหนึ่งเดินมาคุณจูนออกแบบให้หน่อยผมรู้สึกว่านั่นมันก็วิเศษแล้วสำหรับผมนะ